นวัตกรรมทางดนตรียุคดิจิตอลโซเชียลกับอรรถรสความบันเทิงแปลกใหม่หนึ่งเดียวในประเทศไทยไม่เหมือนใครในโลกดนตรีไทยประยุกต์ผสมผสานดนตรีสากลได้อย่างลงตัวสวยงามวงมะโหนและวงดนตรีขวดน้ำไอเดียสร้างสรรค์นวัตกรรมรีไซเคิลจากวัสดุของใช้ภายในบ้านเพื่อการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้รับเชิญแสดงโชว์ในรายการชายแลนด์ก็ชาเลนจ์ช่อง 3โตมิโตมาโชว์ดักช่อง 3ผู้การแต้มฝันช่อง NBT รายการโจ๊กเกอร์วาไรตี้ช่อง 3ขอเชิญเข้าสู่ความสุขความบันเทิงกับวงมะโหนและวงดนตรีขวดน้ำจากโรงเรียนวัดปลวกงามสำนักงานพื้นที่การศึกษาเขต 2อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก